สำหรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านแรกนะครับก็ขอแนะนำท่านปรัชญาศรีอมรแสงนะครับอัยการจังหวัดท่านอรุณอัครปรีดีนะครับอนุกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดครับท่านอารีศรีนิชศาสตร์นะครับอนุกรรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดท่านวิชัยวัฒนสุชาตินะครับผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลท่านวิชานะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่นะครับท่านจิรันธนินตั้งตรีวีรกุลนะครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาท่านหมายอินแก้วรอนลีนะครับประธานองค์กรเครือข่ายยุติธรรมชุมชนจังหวัดนครราชสีมาท่านดนัยไพรามนะครับประธานอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอท่านสมศักดิ์ศิริประภานะครับนายทะเบียนอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาท่านทองดีอุดพงศ์นะครับอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอบัวใหญ่ท่านสายันธันวานะครับเครือข่ายที่ทำเมืองตำบลเสมาใหญ่ท่านสราวุฒิเมืองทองนะครับคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวแล้วก็ซึ่งวันนี้นะครับท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับท่านอัตพลแจ่มจันดาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบัวใหญ่แล้วก็ทีมวิทยากรนะครับจากวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่นะครับผมครับในระดับต่อไปนะครับก็ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบัวใหญ่ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับเรียนเชิญท่านที่ท่านกล่าวได้มาครับกราบเรียนท่านอัตพลแจ่มจันยาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบัวใหญ่ประธานในพิธีกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอาชีพผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในวันนี้สืบเนื่องจากกรมคุมประพฤติมีภารกิจในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดเพื่อช่วยเหลือผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติได้กลับตนเป็นพลเมืองดีและกลับมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติสุขตามวิสัยทัศน์ของกรมคุมประพฤติที่ว่าเป็นมืออาชีพในการป้องกันสังคมโดยการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนวันดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนภายในปี 2557 ปัจจุบันนี้สถิติผู้กระทำความผิดมีอัตราเพิ่มขึ้นทุกปีซึ่งมีสาเหตุสำคัญจากหนึ่งมาจากการไม่มีงานทำไม่มีอาชีพที่เป็นกิจจลักษณะไม่รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ร่วมกับองค์กรเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ได้จัดให้มีการฝึกอาชีพในครั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการฟื้นฟูผู้สมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดได้รับความรู้ความสามารถและมีความสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างเป็นกิจจลักษณะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติไม่หวนกลับคืนกระทำความผิดซ้ำอีกต่อไปในการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรที่มีความชำนาญในการถ่ายทอดความรู้ด้านการทำลวดอัดจากวิทยาลัยอาชีพบัวใหญ่และปัจจุบันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเชิญท่านอัตพลแจ่มจันยาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบัวใหญ่ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวการฝึกอบรมและกล่าวปราศัยเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสืบไปอันเชิญครับกรเครือข่ายยุติธรรมชุมชนจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่อัยการจังหวัดบัวใหญ่รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่และผู้มีเกียรติทุกท่าน
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอาชีพผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในวันนี้นับเป็นโอกาสที่ดีที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่และองค์กรเครือข่ายยุติธรรมชุมชนจังหวัดนครราชสีมาสาขาบัวใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการฝึกอาชีพเพื่อจะให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนำไปสู่การมีอาชีพที่เป็นกิจจลักษณะมีรายได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วยลดปัญหาการว่างซึ่งเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งของการกระทำผิดการว่างงานในประเทศไทยกำลังเป็นปัญหาที่สำคัญที่เกิดขึ้นในทุกภูมิภาคซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของชาติและแนวโน้มของการว่างงานนับวันจะทวีมากขึ้นตามลำดับการว่างงานดังกล่าวมีผลสืบเนื่องมาจากสาเหตุหลายประการเช่นไม่มีความรู้ทางด้านอาชีพเลยเพราะไม่ได้ศึกษาทางด้านอาชีพหรือมีความรู้ทางด้านอาชีพอยู่บ้างแต่ยังขาดทักษะในการประกอบอาชีพตลอดจนขาดคุณสมบัติส่วนตัวในการประกอบอาชีพคือความรับผิดชอบความขยันอดทนความซื่อสัตย์ดังนั้นเพื่อการอาชีพหรือการมีงานทำจึงจำเป็นจะต้องจัดการฝึกอาชีพให้สามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตเพื่อปลูกฝังให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพซึ่งจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสภาพปัจจุบันและอนาคตจากสภาพปัจจุบันและความจำเป็นดังกล่าวทราบว่าการจัดฝึกอาชีพในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับความอนุเคราะห์คณะวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถจากวิทยาลัยการอาชีพผมจึงขอขอบคุณไปยังคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่เสียสละเวลาร่วมช่วยเหลือการดำเนินกิจกรรมที่ดีเช่นนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการฝึกอาชีพผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดณบัดนี้ท่านหัวหน้าศาลนะครับท่านผู้อำนวยการทำพิธีท่านตัวผู้อำนวยการสำนักงานครูด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการศาลนะครับคณะอนุกรรมการท่านรองผู้อำนวยการวิทยาการอาชีพนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ผมรู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมพิธีการเปิดการฟื้นฟูการอบรมอาชีพให้กับผู้ที่ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดนะครับพวกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีโอกาสดีนะครับเพราะว่าได้มากระทำความผิดในช่วงที่พระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดใช้บังคับแล้วเมื่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ผู้ที่กระทำความผิดที่เกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายนะครับลวดเบอร์12นะครับที่มีขนาดใหญ่นี่จะโลละประมาณ70 กว่าบาทนะครับประมาณ71 บาทนะครับได้คิดภาษีแล้วก็คิดภาษีอะไรต่างๆราคาการซื้อก็จะประมาณ75 บาทนะครับถ้าพวกเราไปซื้อเองก็จะประมาณ71 บาทหรือ70 บาทนะครับจะสามารถต่อรองกับร้านค้าได้นะครับสามารถก่อสร้างนะครับทุกชนิดนะครับร้านค้าวัสดุก่อสร้างแล้วก็ลวดขนาดเล็กนะครับที่ใช้ดัดจะประมาณ65 บาทนะครับลวดขนาดเล็กจะประมาณ65 บาทนะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือครีมนะครับเครื่องมือก็คือครีมดัดลวดครีมตัดลวดเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่พวกเราจะใช้นะครับสิ่งที่พวกเราผลิตตัวหนึ่งนี่จะใช้ลวดไม่ถึงกิโลนะครับจะอยู่ราวๆ40-50 บาทแต่ว่าเราสามารถขายได้นะครับตัวอย่างเช่นช้างนะครับช้างตัวนั้นนะครับตัวที่เป็นตัวอย่างอยู่นั่นนะครับจะประมาณตัวละ300 บาทถ้าเราขายส่งเขานะครับก็มีต้นไม้แล้วนะครับถ้าปลูกต้นไม้ประดับคือต้นชาฮกเกี้ยนหรือว่าต้นไม้ประดับที่ขึ้นกับลวดนะครับเป็นตัวแล้วจะได้ประมาณตัวละ1,500 บาทนะครับสามารถการันตีได้นะครับว่าพวกเรานำไปใช้เป็นอาชีพเสริมหรือบางคนอาจจะใช้เป็นอาชีพหลักได้นะครับหลังจากที่อบรมสำเร็จแล้วนะครับตัวหนึ่งจะใช้เวลาการทำประมาณ3 ชั่วโมงถึง